ทุกสภาวะด้านลบของเรามันมาจากก้อนหินทั้ง4ตัวนี้หากใช้โมเดลนี้ทุกท่านจะเห็นภาพได้ง่ายเลยการเข้าใจสิ่งนี้แหละครับทำให้เรารู้วิธีแก้ซึ่งวิธีแก้ก็คือการเข้าใจเรื่องโครงสร้างสมองเพราะสุดท้ายการอยู่กับปัจจุบันคือพลังอำนาจที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีเพราะนี่คือสิ่งเดียวที่เรามีครับการที่เราเริ่มต้นทำในสิ่งที่ยากตั้งแต่หัววันนั้นมันจะง่ายครับและถ้าเราทำในสิ่งที่พัฒนาตัวเองตั้งแต่เช้าวันนั้นจะไม่ใช่วันของเราได้อย่างไรจริงไหมครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line at amyours.bkkและท่านจะไม่พ่ายแพ้ให้กับอารมณ์ของตัวเองอีกเลยครับในเอพิโซดนี้จะเป็นพาร์ทต่อจากตอนที่แล้วนะครับ Master Your Mind and Control Your Emotion หลายครั้งเราเจอปัญหาจากอารมณ์หากท่านใดยังไม่เคยฟังเอพิโซดแรกของหนังสือเล่มนี้แนะนำให้เริ่มต้นจากจุดนั้นก่อนนะครับผมจะรีแคปคร่าวๆนะครับว่าในพาร์ทที่แล้วเราเรียนรู้อะไรกันไปบ้างอย่างแรกเลยก็คือต้นเหตุปัญหาทางอารมณ์เกิดจาก4องค์ประกอบผมจะนำโมเดลของจิตวิทยาสื่อประสาทมาให้ทุกท่านคิดภาพตามนะครับสภาวะด้านลบของมนุษย์ความเครียดความกลัวความไม่สบายใจทั้งหมดมันเกิดขึ้นมาจากก้อนหิน4ก้อนครับก้อนที่1ก็คือ negative thought ความคิดด้านลบก้อนที่2คือ negative emotion อารมณ์ด้านลบนั่นเองก้อนที่3คือ internal conflict ความย้อนแย้งในตัวเองการอยากจะทำอย่างนั้นแต่ก็ลังเลไม่กล้าทำเสียทีส่วนก้อนหินก้อนที่4ก็คือ limiting belief การเชื่อบางอย่างที่มันไปจำกัดตัวเองเราเชื่อว่าเราทำแบบนี้ไม่ได้หรอกเพราะเราเป็นแบบนั้นเราเลยไม่สามารถเป็นแบบนี้ได้นั่นคือ limiting belief ครับทุกสภาวะด้านลบของเรามันมาจากก้อนหินทั้ง4ตัวนี้หากใช้โมเดลนี้ทุกท่านจะเห็นภาพได้ง่ายเลยดังนั้นการเข้าใจสิ่งนี้แหละครับทำให้เรารู้วิธีแก้ซึ่งวิธีแก้ก็คือการเข้าใจเรื่องโครงสร้างสมองเราใช้สัญชาตญาณหรือระบบที่1ในการตอบสนองวิธีแก้ก็ง่ายๆเลยครับเวลาโกรธเวลาเครียดเวลากลัวพยายามลดการใช้สัญชาตญาณลงแล้วเปลี่ยนมาใช้เหตุผลให้มากขึ้นมันอาจจะยากในช่วงแรกๆครับแต่เมื่อฝึกไปเรื่อยๆเซลล์ประสาทเส้นประสาทจะแข็งแรงขึ้นและเราก็จะมีอำนาจในการควบคุมอารมณ์ตัวเองมากขึ้นนั่นเองจบครับปิดคลิปได้เลยล้อเล่นครับเดี๋ยวเราจะมีพาร์ทต่อคุณผู้ฟังได้เข้าใจโมเดลได้รู้แล้วว่าการลดสภาวะการคิดมากทำอย่างไรเรามาต่อกันที่เฟสที่3ครับ cause of new world stress ครับคุณผู้ฟังลองทายดูครับในทุกวันนี้เราอยู่ในศตวรรษที่21หรือถ้าคลิปนี้ยาวนานไปจนถึงศตวรรษที่22 23ก็จะยินดีมากครับแต่เอาตอนนี้ก่อนแล้วกันครับความเครียดในยุคก่อนๆครับเอาเป็นว่ายุคโฮโมเซเปียนส์แรกเริ่มเราอาจจะเครียดจากการถูกล่าจากสัตว์ร้ายขยับมาอีกหน่อยยุคการเกษตรเราอาจจะเครียดเวลามีใครมาบุกรุกแปลงเกษตรเราขยับมาอีกหน่อยปฏิวัติอุตสาหกรรมเราอาจจะเครียดหากรู้สึกว่าเงินไม่พอใช้แล้วก็ไม่มีที่พักอาศัยขยับมาอีกหน่อยปฏิวัติวิทยาศาสตร์เราเริ่มเครียดกับสิ่งที่มนุษย์สมมุติขึ้นมา
เช่นอะไรบ้างเงินครับหากคุณผู้ฟังสามารถหยิบธนบัตรหรือเหรียญมาลองหยิบมาก็ได้ครับแล้วก็จ้องมันสักพักหนึ่งถ้าท่านทำได้อยากให้ลองทำดูนะครับคุณจะเห็นมุมมองบางอย่างเงินทุกวันนี้ครับเราใช้ในการแลกเปลี่ยนเราใช้ในการจับจ่ายใช้สอยทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นดิจิตอลมันนี่เป็นเงินที่อยู่ในโทรศัพท์ของเรานั่นเองเราไม่ต้องหยิบมาเป็นกระดาษแล้วแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับเงินพวกนี้สมมุติว่าหากผู้คนไม่เชื่อว่ามันมีค่าเงินจะยังมีความหมายอยู่ไหมครับคุณหยิบแบงค์ร้อยไปจ่ายตลาดแล้วแม่ค้าก็บอกว่าอ๋อเราเลิกใช้กระดาษใบนี้มานานแล้วกระดาษใบนั้นมันจะยังมีความหมายกับคุณผู้ฟังอยู่ไหมครับแน่นอนครับคำตอบคือไม่ครับเพราะมันใช้จับจ่ายใช้สอยอะไรไม่ได้เลยแต่นี่ครับทุกวันนี้เรามีเรื่องสมมุติทำนองนี้เยอะขึ้นครับอาจจะมีเรื่องเงินมาเป็นยุคแรกเริ่มและทุกวันนี้เราก็ยังใช้เงินอยู่แต่เรื่องสมมุติที่มันเพิ่มมามากขึ้นอีกคืออะไรครับสถานะตำแหน่งหน้าที่การงานก็เป็นเรื่องสมมุตินะครับเพราะผมอยู่ในตำแหน่งนี้ผมเลยต้องได้รับความเคารพแบบนี้ทั้งที่ความเป็นจริงมนุษย์ทุกคนก็มีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกันจริงหรือไม่จริงครับนี่แหละครับสิ่งที่เรียกว่าเรื่องสมมติดังนั้นเขาเรียกว่า New World Stress หรือความเครียดในยุคสมัยใหม่ส่วนมากมันเกิดขึ้นมาจากเรื่องสมมติแล้วปัญหาที่มันตามมาก็คือเรื่องสมมติเหล่านี้ครับพอเรากลัวเรากำลังกลัวในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นเสียทีระยะเวลาในการที่เรากลัวมันก็เลยนานขึ้นเราก็เลยเครียดมากขึ้นระยะเวลานะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังกลัวเรื่องสถานะทางการเงินถดถอยกลัวใบแจ้งหนี้ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วใบแจ้งหนี้นั้นอาจจะไม่ได้ทำอะไรอันตรายเราเลยแต่เราก็กลัวเพราะเราคาดคะเนว่าอนาคตมันอาจจะต้องแย่อย่างนั้นอย่างนี้หากเรามีเงินไม่พอใช้แต่คำถามคือมันเกิดขึ้นหรือยังครับยังถูกต้องไหมครับกับอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ซึ่งทุกวันนี้อาจจะมีอำนาจมากกว่าเงินซะอีกโซเชียลมีเดียครับถูกต้องครับโซเชียลมีเดียยอดติดตามยอดไลค์ยอดคอมเมนต์มันสะท้อนคุณค่าของคนได้หรือเปล่าคุณผู้ฟังคิดว่าอย่างไรครับผมเชื่อครับว่าคำตอบจริงๆเราก็จะตอบว่ามันก็ไม่ได้สะท้อนคุณค่าอะไรเรามากขนาดนั้นแต่เราต้องมายอมรับความจริงครับหากเราเข้าไปดูในโซเชียลมีเดียก็มีคนหลายคนอยากจะได้ยอดซับอยากจะได้ยอดไลค์อยากจะได้ยอด engagement เวลาทำกิจวัตรอะไรก็โพสต์ลงเพราะอยากได้รับความสนใจพอไม่ได้รับความสนใจก็รู้สึกว่าตัวเองอาจจะโดนคำวิพากษ์วิจารณ์ถึงแม้ว่าความเป็นจริงเขาจะไม่ได้โดนก็ตามนี่ก็เป็นเรื่องสมมุติที่คนคนนั้นสร้างขึ้นมาเองและมันอันตรายกว่าเงินเพราะอะไรรู้ไหมครับมันสามารถเกิดขึ้นได้จากตัวเราเพียงคนเดียวครับการที่เงินจะมีค่าทุกคนต้องยอมรับแต่การที่เราจะกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีเดียมันเกิดจากตัวเราเพียงคนเดียวครับดังนั้นเราจะต้องมาพูดถึงสิ่งนี้เพราะว่ามันอันตรายมากๆคุณผู้ฟังเคยเครียดจากการที่ใช้ชีวิตอยู่กับโซเชียลมีเดียมากเกินไปไหมครับถ้าท่านเคยนี่คือกลยุทธ์ในการเอาชนะครับอย่างแรกก็คือเพราะอะไรโซเชียลมีเดียถึงมีผลกับความวิตกกังวลในทุกวันนี้หนังสือเล่มนี้ครับบอกไว้อย่างแรกเลยก็คือและผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเห็นตรงกันโซเชียลมีเดียทำให้เราเปรียบเทียบซึ่งกันและกันมากขึ้นครับทุกท่านว่าจริงไหมครับอันนี้คอนเฟิร์มนะครับจากงานวิจัยทั้งเชิงธุรกิจเชิงจิตวิทยามนุษย์เชิงพฤติกรรมเศรษฐศาสตร์ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันการอยู่ในโลกโซเชียลมากเกินไปข้อดีมีไหมมีครับแต่ข้อเสียมันเกิดขึ้นได้ง่ายกว่ามันทำให้เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากขึ้นโดยเฉพาะถ้าเราไม่รู้เท่าทันคำถามต่อมาก็คือ
แล้วการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันก็น่าจะมีข้อดีไม่ใช่เหรอมันทำให้เราผลักดันตัวเองมากขึ้นแต่สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมรับมือกับสิ่งเหล่านี้ครับแล้วไปเจอสภาพแวดล้อมที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือความเคารพในตัวเองมันจะลดน้อยลง self esteem ครับที่นี่ครับผมจะถามคุณผู้ฟังสมมุติเรารู้แล้วว่าการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันส่งผลเสียมากกว่าผลดีทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองเปิดโซเชียลมีเดียครับโดยเฉพาะแอป IG แล้วกันครับแล้วเวลาเราเลื่อนไปเจอคนที่มีไลฟ์สไตล์ดีกว่าเราแล้วพอเราเจอภาพแบบนั้นบ่อยๆเราอดคิดได้จริงๆเหรอครับเราอดที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาได้จริงๆเหรอครับคำตอบคือไม่ครับเพียงแค่เราเข้าแอปพลิเคชันที่แสดงถึงไลฟ์สไตล์คนอื่นต่อให้เราจะใจแข็งขนาดไหนแต่ถ้าเราเห็นภาพคนที่มีชีวิตดีกว่าเราเรื่อยๆเขาไปทำแบบนั้นแบบนี้มีความหรูหราแบบนั้นแบบนี้ยังไงเราก็จะรู้สึกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นโดยไม่รู้ตัวด้วยครับและมันเป็นเหตุผลสำคัญครับว่าทำไมเราควรจำกัดเวลาใช้โซเชียลมีเดียมิฉะนั้นเราจะเจอกับดักตัวแรกครับ comparison bias อคติจากการเปรียบเทียบผมจะขอนำวิธีการของตัวผมมาให้แล้วกันครับอย่างแรกเลยคือตอนเช้าอย่าจับโทรศัพท์ครับมิฉะนั้นมันอาจจะทำลายวันของท่านไปทั้งวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากการจับโทรศัพท์นั้นคือการจับเพื่อถ่ายโซเชียลมีเดียอย่างที่สองครับพยายามเอาแอปที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะครับไปไว้ส่วนอื่นๆของหน้าจอโทรศัพท์ทำให้ตัวท่านเห็นยากๆนั่นเองพูดง่ายๆครับหรือถ้าจะฮาร์ดคอร์กว่านั้นลบแอปออกจากโทรศัพท์ถ้าจะใช้ค่อยมาใช้บนคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปของท่านมันจะเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมครับวิธีที่3ได้ผลมากแต่อาจจะต้องกลั้นใจทำในช่วงแรกนั่นเองทีนี้เหตุผลที่2ครับโซเชียลมีเดียทำให้เรารู้สึกแปลกแยกกันมากขึ้นถ้าไม่เชื่อลองนึกภาพวันล่าสุดที่คุณผู้ฟังไปร้านอาหารหรือไปร้านกาแฟแล้วมีกลุ่มคนนั่งรวมกันครับแต่ภาพที่เราเห็นก็คือแทนที่พวกเขาจะนั่งคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันสิ่งที่เขาทำคืออะไรครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นมันเหมือนจะเป็นเรื่องปกติครับแต่มันไม่ปกติเพราะธรรมชาติของมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกันเรามีความเป็นสัตว์สังคมการแปลกแยกด้วยเจ้าโทรศัพท์นี้เองกำลังทำลายธรรมชาติความเป็นมนุษย์หรือแม้แต่เวลายืนต่อแถวการยืนเฉยๆโดยไม่หยิบโทรศัพท์จับมาเล่นอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับบางคนมากเลยถูกต้องไหมครับนั่นแหละครับมันเป็นต้นเหตุของความรู้สึกแปลกแยกและเมื่อมนุษย์รู้สึกขาดคอนเนคชันหรือขาดเครือข่ายทางสังคมสิ่งที่ตามมาแน่ๆครับความเศร้าไปจนถึงความซึมเศร้าได้เลยจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ครับคนที่ขาดเครือข่ายทางสังคมนานๆเข้าไม่ต่างจากการที่สูบบุหรี่15มวนต่อวันครับผมอาจจะไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป๊ะขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ผลเสียมันอาจจะมากกว่าที่เราคิดเท่านั้นเลยครับทีนี้เรามาดูเหตุผลที่3คำวิพากษ์วิจารณ์ครับหากคนคนหนึงอยู่กับโซเชียลมีเดียมากเกินไปสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเขาจะต้องเจอคำวิพากษ์วิจารณ์แน่ๆแล้วหนึ่งในสิ่งที่มนุษย์กลัวมากที่สุดก็คือเจ้าสิ่งนี้แหละครับคำวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่มนุษย์กลัวมากที่สุด1คือความตายและ2คือการพูดในที่สาธารณะและเหตุผลที่มนุษย์กลัวการพูดในที่สาธารณะก็เพราะกลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์นั่นเองและหากคนคนหนึ่งยังขาดเกราะป้องกันทางใจมากพอแล้วมาเจอสิ่งนี้ครับสิ่งที่เขาจะเจอแน่ๆก็คือความหวาดกลัวทุกท่านเห็นภัยลับจากโซเชียลมีเดียแล้วนะครับย้ำอีกครั้งครับข้อดีเขามีครับแต่ถ้าถามกันตรงๆเลยก็มีคนจำนวนมากเช่นกันที่ถูกสิ่งนี้ส่งผลกระทบด้านลบและทีนี้ข้อสุดท้ายครับ High Ego ครับ
คืออันนี้ผมจะพูดในแง่มุมความจริงนะครับมันอาจจะฟังดูเจ็บนิดนึงแต่มันคือความจริงผมจะพูดดีไหมครับเนี่ยเอาแบบนี้แล้วกันครับคนที่ใช้โซเชียลมีเดียในการแสดงวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากกิจวัตรนั้นอาจจะเป็นกิจวัตรเล็กๆน้อยๆแต่เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะถ่ายแล้วก็ลงโซเชียลมีเดียแสดงว่าคนคนนั้นกำลังถูกปกครองด้วยอีโก้ของตัวเองครับเขากำลังพ่ายกับอีโก้ตัวเองเพราะเขากำลังโฟกัสว่าใครจะมาสนใจเขาบ้างนี่คือความจริงครับทุกท่านดังนั้นเรารู้แล้วนะครับว่า New World Stress ความเครียดความวิตกกังวลในโลกสมัยใหม่มาจากไหนและทีนี้เรามาดูเช็คลิสต์กันครับสมมติคุณผู้ฟังยังไม่แน่ใจว่าเราติดโซเชียลมีเดียมากเกินไปหรือเปล่าไม่ต้องห่วงครับมีแบบทดสอบให้เรามาทำตามนี้กันก่อนอื่นผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆครับเพราะเนื้อหามันจะหนักพอสมควรจะมีอยู่6ข้อนะครับเป็นเช็คลิสต์ค่อยๆทำตามผมนะครับข้อที่1คุณเช็คโซเชียลมีเดียระหว่างการพบปะหรือการสนทนาโดยไม่จำเป็นหรือไม่มองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับเวลาเราคุยกับคนสนทนากับคนแล้วอยู่ดีๆเราเผลอหยิบโทรศัพท์มาปลดล็อกแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรบ้างหรือเปล่าครับถ้าคุณนึกออกได้ง่ายมากแสดงว่าเช็คลิสต์ตัวที่1คำตอบคือใช่ครับเช็คลิสต์ตัวที่2คุณเช็คโซเชียลมีเดียระหว่างทำงานที่สำคัญอีเมลก็นับนะครับถ้าตำแหน่งของท่านไม่ได้ถูกจ้างมาเพื่อตอบอีเมลถ้าคำตอบคือใช่ขอให้ยอมรับเลยครับซื่อสัตย์กับตัวเองครับเช็คลิสต์ตัวที่3แชร์ทุกอย่างให้โลกรู้แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามเช็คลิสต์ตัวที่4คุณใช้โซเชียลมีเดีย6ชั่วโมงต่อวันแล้วคุณตอบได้เลยว่าเกิน6แน่ๆอันนี้เช็คลิสต์ตัวที่4ครับเช็คลิสต์ตัวที่5คุณต้องพกโทรศัพท์ติดตัวโดยห่างจากมันไม่ได้เลยย้ำนะครับไม่ได้เลยคำตอบคือใช่หรือไม่ครับเช็คลิสต์ตัวสุดท้ายครับเล่นโทรศัพท์ตอนกินข้าวกับผู้อื่นคำตอบคืออะไรครับถ้าคำตอบคือใช่เกิน3ข้อแสดงว่าโซเชียลมีเดียอาจจะมีผลกระทบกับเรามากกว่าที่เราคิดครับขอให้ซื่อสัตย์กับตัวเองครับเพราะสุดท้ายแล้วสมมุติถ้าคุณผู้ฟังยังไม่เชื่อผมว่าโซเชียลมีเดียมันทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลรู้สึกว้าวุ่นได้ง่ายขนาดไหนเอาแบบนี้ไหมครับลองหยิบโทรศัพท์ของท่านมาครับคือโทรศัพท์ผมไม่ได้อยู่ใกล้ตัวนะครับเวลาผมอัดคลิปผมจะปิดเลยขอให้ทุกท่านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับแล้วเปิดแอปอะไรก็ได้ที่มีคลิปสั้นช็อตหรือรีลเปิดได้เลยครับและทีนี้ครับขอให้ท่านคลิกเข้าไปดูคลิปสั้นเหล่านั้นดูไปเรื่อยๆครับดูเสร็จสัก5วิแล้วค่อยไถพอไถครบ10คลิปคุณจะรู้เลยว่าอารมณ์หลังจากไถคลิปเหล่านั้นเสร็จมันว้าวุ่นแปลกๆมันยุ่งเหยิงแปลกๆเหตุผลง่ายๆครับแต่อยากให้ลองทำดูก่อนเดี๋ยวผมจะเฉลยว่าเป็นเพราะอะไรเริ่มทำได้เลยครับ30วินาทีจับเวลาโอเคครับทุกท่านเตรียมหยุดได้แล้วครับเดี๋ยวเพลินครับไม่ใช่อะไรโอเคดูสภาวะอารมณ์ตัวเองตอนนี้ครับ
หยุดไถได้แล้วครับความรู้สึกมันเปลี่ยนเหตุผลเป็นเพราะแบบนี้ครับสมองของเราจะรับอินพุตอยู่ตลอดเวลาและอินพุตที่มันมีภาพมีเสียงมีแสงแล้วมีเขาเรียกว่ากลยุทธ์ในการดึงดูดความสนใจมันจะอินพุตเข้าไปในสมองเยอะมากแล้วทุกๆอินพุตที่มันเข้าไปครับสมองเขาต้องใช้พลังงานแล้วทุกท่านลองคิดดูสิครับในโซเชียลมีเดียแต่ละคอนเทนต์ก็พยายามจะดึงดูดความสนใจของเราแล้วพลังงานของเรามันจะหายไปได้ง่ายขนาดไหนลองคิดดูสิครับดังนั้นอย่างน้อยครับขอให้ใช้พลังงานเหล่านั้นไปกับการเสพอินพุตดีๆเหมือนที่ท่านกำลังทำอยู่ตอนนี้นี่เองครับง่ายแค่นั้นเลยครับดังนั้นมันต้องใช้วินัยครับอย่างน้อย1 สัปดาห์งดเล่นโทรศัพท์1 วันอันนี้อาจจะชาเลนจ์นิดนึงแต่เชื่อนะครับผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มและอย่างที่2เวลาช่วงที่ deep work หรือทำงานที่มันเข้มข้นงานที่สำคัญแนะนำให้ปิดโทรศัพท์ครับถ้าเป็นไปได้นะครับปิดเลยจบครับเรื่องของเฟสที่3ทีนี้เรามาดูเฟสที่4ซึ่งเป็นเฟสสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ข้อนี้ผมชอบมากมันจะมีเรื่องของ toxic people หรือคน toxic ในชีวิตด้วยจะอยู่ในช่วงท้ายนะครับ The Battle for the Cure เราจะเอาชนะ New World Stress หรือความเครียดในยุคสมัยใหม่ได้อย่างไรเพื่อที่เราจะได้เป็นเจ้านายของอารมณ์ที่มันดื้อดึงเหลือเกินอย่างแรกครับคุณจะต้องรู้ตัวหรือรู้ความคิดของตัวเองก่อน Become aware of your thought ผมจะให้คุณผู้ฟังเอาพลังของการตั้งคำถามมาใช้ทุกครั้งนะครับเวลาเครียดวิตกกังวลกลัวหรือไม่สบายใจมันจะมีอยู่3คำถามหากท่านเอา3คำถามนี้ไปใช้ท่านจะรู้เท่าทันตัวคิดตัวเองมากขึ้นคำถามที่1เรากำลังอยากควบคุมอนาคตอยู่หรือไม่คำถามนี้จะให้อะไรเราเครียดเราโกรธเราเศร้าต้นเหตุของความรู้สึกรากของความรู้สึกเหล่านั้นมาจากความกลัวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกลัวว่าอนาคตจะไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนาและเจ้าความกลัวนี้เองมันขับเคลื่อนให้เราอยากที่จะควบคุมอนาคตแล้วมันไปเพิ่มความคาดหวังที่เรามีต่ออนาคตและเมื่อความคาดหวังของเราสูงขึ้นความสุขมันจะลดน้อยสวนทางครับคำถามนี้จึงสำคัญมากเรากำลังอยากควบคุมอนาคตอยู่หรือเปล่าเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราอยากควบคุมอนาคตมันก็เท่ากับว่าเรากำลังหลุดออกจากปัจจุบันเริ่มมีความเป็นปรัชญาแล้วนะครับเพราะสุดท้ายการอยู่กับปัจจุบันคือพลังอำนาจที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีเพราะนี่คือสิ่งเดียวที่เรามีครับตอนนี้อากาศรอบตัวของคุณผู้ฟังเย็นหรือร้อนครับและตอนนี้นอกจากเสียงของผมยังมีเสียงอะไรให้ท่านได้ฟังอีกบ้างครับเห็นไหมครับพอเราสลับมาอยู่กับปัจจุบันปัญหาและความวิตกกังวลมันจะหายไปเลยทีนี้คำถามที่2เรากำลังรู้สึกอย่างไรคำถามนี้ตรงตัวครับเรากำลังรู้สึกอย่างไรการถามคำถามนี้มันคือการส่งสัญญาณไปที่สมองครับแล้วก็บอกว่าหยุดคิดเรื่องอื่นก่อนมาดูก่อนซิว่าเรากำลังรู้สึกอย่างไรมันเป็นการ pattern interrupt ตัวเองเขาเรียกว่าการผมไม่รู้จะแปลไทยยังไงนะครับคำถามที่3สมมุติหากท่านกำลังโกรธถามตัวเองเลยครับอะไรกระตุ้นให้เราโกรธและเชื่อเถอะครับพอเราหาคำตอบได้ความโกรธจะค่อยๆหายลงไปเรื่อยๆอะไรกระตุ้นให้เราโกรธ3คำถามนี้ครับเวลาที่ไม่สบายใจลองเอาไปถามตัวเองดูทีนี้ข้อที่2ผมจะถามคุณผู้ฟังก่อน
ท่านอยากบริหารเวลาดีแล้วอยากรู้สึกว่าชีวิตจัดการได้ง่ายไหมครับอยากไหมครับและผมเชื่อว่าทุกท่านอยากคำตอบก็คือ organize your life ครับจัดระเบียบชีวิตตัวเองอย่างแรกเลยก็คือลองมองไปรอบๆคุณผู้ฟังครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านอยู่ในที่พักอาศัยตัวเองลองมองไปรอบๆดูครับหากที่พักของท่านรกยุ่งเหยิงไม่ได้ถูกจัดระเบียบผมก็พอจะคาดคะเนได้ว่าความรู้สึกในแต่ละวันท่านอาจจะเจอความยุ่งเหยิงแล้วก็ไม่รู้ว่าความยุ่งเหยิงนั้นมาจากไหนและบางทีท่านอาจจะรู้แล้วครับสภาพแวดล้อมรอบตัวเรานั่นเองการจัดบ้านแทบจะเป็นหนึ่งในการใช้ปรัชญาชีวิตที่ทรงพลังที่สุดแล้วครับอย่าลืมจัดบ้านจัดโต๊ะทำงานนะครับและความยุ่งเหยิงมันจะหายไปเลยถามอีกรอบครับท่านอยากเป็นคนที่บริหารจัดการชีวิตตัวเองได้ดีไหมครับถ้าคำตอบคืออยากจัดสภาพแวดล้อมครับอย่างที่สองคือการจัดเวลาของท่าน to do list ทุกวันนี้อาจจะบอกได้อย่างหนึ่งครับใครไม่มี to do list เป็นของตัวเองเหมือนจะดูเฉยไปแล้วนะครับหากอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งบริหารเวลาบริหารชีวิตตัวเองได้ดีหรือไม่ถามเขาไปตรงๆเลยครับมีสมุด to do list ไหมเท่านั้นเลยครับอันนี้ไม่ได้ขายของนะครับแต่การมีสมุด to do list มันคือการเขียนลงไปว่าวันหนึ่งอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่เราจะทำอะไรคือสิ่งที่เราจะทำในวันต่อไปการทำ to do list แนะนำเขียนเป็น weekly journal ครับขออนุญาตยกตัวอย่างจากสมุดเล่มนี้แล้วกันครับผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะได้เห็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้ว to do list ตัวนี้ครับแทบจะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าเราจะใช้เวลาชีวิตที่มีจำกัดและหาได้ยากที่สุดมีประสิทธิภาพแค่ไหนการเขียนเป้าหมายการเขียนว่าใน1 สัปดาห์นั้นเราจะแบ่งงานสำคัญไปไว้วันไหนบ้างการเขียนเหล่านี้ครับมันทรงพลังมากมันเปรียบเสมือนการที่ในช่วงเวลาหนึ่งเราเป็นวิศวกรเราออกแบบโครงร่างเรารู้แล้วว่าเราจะเริ่มจากจุดไหนและเมื่อถึงเวลาจริงเราก็เป็นคนลงมือทำทีนี้ตอนที่เราเป็นคนลงมือทำมันก็จะง่ายครับเพราะตัวเราที่สวมหมวกเป็นวิศวกรได้วางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วและแผนเหล่านั้นก็จะถูกเขียนลงไปในสมุดเล่มนี้ครับดังนั้นสมุดเล่มนี้คือตัวแทนเวลาชีวิตของท่านครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ข้างล่างครับเราสร้างมาเพื่อทุกท่านจริงๆทีนี้เรามาดูตัวที่3ครับ healthy diet ครับคำว่า healthy diet ก็คือการดูแลอาหารผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองดีๆนะครับวันไหนที่กินอาหารดีๆมีประโยชน์วันนั้นมันจะมีความสุขกับอีกวันไหนที่เราไม่ได้ดูแลอาหารเลยวันนั้นเราจะรู้สึกทุกข์แปลกๆลองสังเกตดูครับเราไม่ได้คิดไปเองมันเป็นแบบนั้นจริงๆ you are what you eat ครับอยากดูแลอาหารง่ายๆเลยครับไปจัดการตู้เย็นของตัวเองให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนถ้าเราสามารถสร้างคอมมูนิตี้ได้เลยก็คือเราจะจัดประกวดตู้เย็นกันจริงๆแล้วนะครับเพราะเราพูดเรื่องนี้กันบ่อยมากการดูแลของในตู้เย็นมันคือการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมครับและเราจะมีโอกาสน้อยลงที่จะหยิบอาหารที่ไม่ดีเข้าร่างกายเพราะมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองทีนี้ข้อที่4ออกกำลังกายครับคุณผู้ฟังอยากจะเป็นนายของอารมณ์ตัวเองไหมครับออกกำลังกายครับการออกกำลังกายครับผมอาจจะไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์แต่ผมก็อาจจะบอกได้อย่างหนึ่งครับตัวผมเองออกกำลังกายมาน่าจะเกือบ10 ปีแต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ท่านจะเข้าใจกันดีว่าเราเป็นชาว5 AM คลับกันจริงๆผมตื่นตี 4:30มาวิ่งนะครับซึ่งการตื่นมาวิ่งตอนเช้ามันไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่างแล้วครับมันคือเรื่องของวินัยชีวิตมันคือเรื่องของความเข้มแข็งทางใจเพราะมันเป็นเรื่องที่ยากการที่เราเริ่มต้นทำในสิ่งที่ยากตั้งแต่หัววันนั้นมันจะง่ายครับและถ้าเราทำในสิ่งที่พัฒนาตัวเองตั้งแต่เช้าวันนั้นจะไม่ใช่วันของเราได้อย่างไรจริงไหมครับออกกำลังกายครับการออกกำลังกายครับอย่างแรกร่างกายเราแข็งแรงขึ้นพอเราสุขภาพแข็งแรงขึ้นสมองก็ปลอดโปร่งขึ้นพอสมองปลอดโปร่งขึ้นการคิดการตัดสินใจการตอบสนอง
ก็ชาญฉลาดมากขึ้นพอเราตอบสนองทุกอย่างได้ชาญฉลาดมากขึ้นชีวิตเราก็ดีขึ้นชีวิตดีขึ้นจากการเริ่มต้นออกกำลังกายผมโฆษณาจนไม่รู้จะโฆษณาอย่างไรแล้วครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้และผมเชื่อว่าหลายท่านก็ได้เริ่มลงมือทำไปแล้วและ100%ครับทุกท่านที่ได้เริ่มลงมือทำชีวิตเปลี่ยนทุกคนและการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้มาจากผมเลยครับมาจากตัวท่านเองเมื่อเช้านี้ท่านออกกำลังกายแล้วหรือยังครับทีนี้เรามาดูข้อสุดท้ายครับถึงอย่างไรก็ตามเรารู้เท่าทันตัวเองเราจัดชีวิตดีเรามีกิจวัตรที่ดีเราดูแลอาหารดีแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ยังต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้คนจริงไหมครับแล้วการเจอคนที่ภาษาไทยเราจะเรียกว่าท็อกซิกมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดและเราก็ไม่อยากเจอถูกต้องไหมครับตรงนี้น่าสนใจมากครับหนังสือเล่มนี้เขียนแบ่งออกมาหากคุณใช้เวลากับคนทั้ง7ประเภทนี้บ่อยๆคุณจะเจอปัญหาทางอารมณ์ครับและจากนี้ผมอยากให้ทุกท่านดูว่าเรามีคน7ประเภทนี้อยู่ในชีวิตตัวเองหรือไม่และในขณะเดียวกันก็อย่าลืมทบทวนด้วยนะครับหรือตัวท่านเองว่าเราเป็นหนึ่งในประเภทนี้หรือไม่ประเภทที่1 Narcissist คนหลงตัวเองคนหลงตัวเองครับดูได้แบบนี้ในวงสนทนาเขาจะเป็นคนที่พูดเยอะที่สุดและเขาจะพยายามเปลี่ยนหัวข้อในการพูดมาเป็นเรื่องที่เขาอยากพูดเท่านั้นเขาสนใจแต่ตัวเองนั่นเองอันนี้คือการหลงตัวเองหรือเวลาเขาทำผิดเราแทบไม่ต้องไปคิดเลยว่าเขาจะขอโทษหรือไม่เพราะเขาจะไม่ทำเขาจะไม่ขอบคุณด้วยอันนี้คือ Narcissist คนประเภทนี้จะทำให้เรารู้สึกหม่นหมองและก็รู้สึกผิดกับตัวเราเองและเราก็ตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไรเพราะเราทำอะไรเราก็จะโดนตัดสินว่าผิดไปหมดความผิดจริงๆอาจจะไม่ได้มาจากเราก็ได้ครับแต่เป็นเพราะเราอยู่กับชาว Narcissist นั่นเองข้อที่2ครับคนประเภทที่2 The Strength Jacket Friend ครับเพื่อนที่คอยจับผิดตลอดเวลามีไหมครับคนที่เวลาคุณผู้ฟังทำอะไรเขาก็จะหาเรื่องจับผิดหาเรื่องบ่นหรือมองหาแต่ข้อเสียของท่านและท่านก็เชื่อตามสิ่งที่เขาพูดด้วยก็เลยรู้สึกแย่กับตัวเองแต่ปัญหาก็คือเรามักจะเชื่อว่าคนประเภทนี้อยู่ด้วยและสบายใจแต่จริงๆเราไม่สบายใจครับคนที่คอยจับผิดครับเขาอาจจะมีคำพูดที่ว่าผมก็แค่พูดตรงๆอันนี้คือประเภทที่2ประเภทที่3 The Mood ครับคนที่เอาแต่รับไม่รู้จักแบ่งปันคุณผู้ฟังให้สิ่งนั้นให้สิ่งนี้ให้มิตรภาพให้เวลาแต่พอท่านต้องการบ้างเขากลับไม่เคยให้เลยอันนี้คือ The Mood มีความท็อกซิกอยู่ในตัวนะครับในชีวิตคุณผู้ฟังมีคนประเภทนี้บ้างหรือไม่ครับประเภทที่4 Dramatic Person คนที่มีแต่เรื่องราวดราม่ามาให้ท่านนั่นเองไปเจอปุ๊บเอาเรื่องดราม่านั้นมาให้บ่นคนนั้นบ่นคนนี้ดราม่าความเศร้าแบบนั้นแบบนี้คนประเภทนี้ครับจะทำให้ท่านรู้สึกหดหู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านไปกับเขาด้วยฟังกับเขาไปด้วยแล้วก็อินตามเขาไปด้วยสุดท้ายท่านจะหดหู่โดยไม่รู้สาเหตุครับประเภทที่5 JJs Jealous ครับคนขี้อิจฉาแน่นอนครับเวลามีใครมาอิจฉาเราก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีกับเขาถูกต้องไหมครับแต่ความอิจฉามันก็ไม่ได้ดูได้ง่ายขนาดนั้นคนที่อิจฉาครับเขาอาจจะพูดเหน็บแนมเขาอาจจะเหมือนแสดงความยินดีกับเราแต่ลึกๆเขาก็เหมือนจะแสดงความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้เราไม่สบายใจระวัง JJ ให้ดีครับอันนี้ดูยากนิดนึงประเภทที่6 Storytellers ครับคนที่พูดไร้แก่นสารหรือพูดไม่หยุดเลยนั่นเองการสนทนานะครับที่มีมากกว่า2คนขึ้นไปใครที่คุมการสนทนาอยู่คนเดียวเลยไม่ให้คนอื่นพูดเลยเขาเป็น storyteller ครับแล้วท่านจะรู้สึกเหนื่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับคนที่ฟังเก่งจะรู้เลยว่าการฟังคนจริงๆ10นาทีก็เหนื่อยแล้วเพราะมันใช้การโฟกัสเยอะมากและประเภทสุดท้ายครับ The Tank
The Tank ครับจะคล้ายๆคนประเภท Machiavelli ครับก็คือทำทุกวิถีทางได้เพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่สูงขึ้นแม้วิถีทางนั้นอาจจะไปทำลายชีวิตผู้อื่นก็ตามอันนี้เรารู้กันดีครับว่าไม่ดีแน่นอนถูกต้องไหมครับนี่คือคน7ประเภทที่คุณหลีกเลี่ยงครับมิฉะนั้นท่านจะไม่สามารถเป็นแมสเตอร์ของอีโมชันได้นี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับเป็นพาร์ทต่อจากพาร์ทที่แล้วและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้และอยากเรียนรู้กับพวกเราให้เข้มข้นลึกซึ้งมากกว่านี้อยากเข้าใจเรื่องของความเป็นมนุษย์มากขึ้นเพราะเมื่อกี้เรียนเรื่องคนทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ครับเรามีทั้งตำรา The Human Nature อยากประสบความสำเร็จเอา The Golden Path ไปอยากเข้าใจการบริหารองค์กรให้ประสบความสำเร็จเรากำลังผลักดัน Good to Great Concept ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ครับท่านไม่ได้ซื้อไปแค่คอนเทนต์ครับท่านซื้ออิสรภาพเพราะความรู้จะทำให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการและถ้าหากความกล้าหาญนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของท่านท่านจะไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรจริงไหมครับสามารถดูพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราได้ที่ www.thelibrarylearn.com เดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีครับสวัสดีครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line @amyours.bkk